สมัยพุทธกาลหมอชีวกโกมารพัฒน์ท่านได้ไปศึกษาวิชาแพทย์จากอาจารย์ที่สาปาโมกที่เมืองแห่งเมืองตักกศิลาท่านก็ศึกษาอยู่จนหลายปีจนกระทั่งมาระยะหลังอาจารย์ไม่ได้สอนอะไรเลยก็อยู่ไปหมดไปวันหนึ่งอาจารย์ไม่ได้สอนอะไรเลยก็เป็นที่สงสัยอาจารย์หมอชีวกก็เลยไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์การเรียนวิชาทางการแพทย์ของข้าพเจ้าเนี่ยจบแล้วหรือยังอาจารย์บอกว่ายังไม่จบยังไม่จบแล้วไม่เห็นอาจารย์สอนเลยอาจารย์ว่าถ้าเธอพร้อมที่จะเรียนวิชาสุดท้ายแล้วก็ให้ตั้งใจเรียนอาจารย์ก็เลยบอกให้หมอชีวกเนี่ยเข้าไปในป่า7 วันเข้าไปในป่าอยู่ในป่า7 วันแล้วเดินไปในทิศทั้ง4แต่ละทิศให้เดินออกไปยาวไกลกี่กิโลเนี่ยไปหาต้นไม้ที่ไม่เป็นยามาปรากฏว่าหมอชีวกไปอยู่ในป่า7 วันเดินไกลไปออกไปทิศทั้ง4ทิศนั้นไปเท่านั้นกิโลทิศนี้เท่านั้นกิโลหาไม่ได้เลยหาต้นไม้ประเภทที่ไม่เป็นยาไม่ได้เลยไม่เป็นยาดีมันก็เป็นยาเบื่อไม่เป็นยาเบื่อมันก็เป็นยาดีพออะไรต่ออะไรไปมันก็เป็นยาไปหมดก็กลับมาหาอาจารย์ว่าหาไม่ได้เลยใน7 วันหาต้นไม้ที่ไม่เป็นยาเลยหาไม่ได้เพราะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกเธอเรียนจบแล้วหรือไม่ล่ะนี่แสดงว่าต้นพืชทุกชนิดแต่มันเป็นยาได้ทั้งนั้นเนี่ยเพียงแค่เรารู้มันแล้วยาทั้งหลายไอ้พืชทั้งหลายก็มีแก้กันก็ลองดูเลยลองพวกเราลองดูไปเอาไอ้นี่ไปเอาเครือบรเพชรมาเคี้ยวดูเอาเครือบรเพชรมาใส่ปากเคี้ยวมันขมจนหน้าเย๋ถ้ามันขมแบบนั้นน่ะทำไงนี่จะแก้ขมได้เอาไปเก็บมะเขือพวงมะเขือพวงหมักแข้งเนี่ยมาเคี้ยวเนี่ยหายขมเลยมันล้างกันได้เนี่ยมันแก้กันได้เนี่ยไอ้พวกพืชต่างๆทั้งหลายพวกนี้ก็เราอยู่กับต้นไม้ต้นตอกอยู่กับป่าอยู่กับอะไรต่ออะไรก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนเมื่อเช้านี้เมื่อคืนหลวงพ่อทายทั้งคืนเป็นน้ำโจ๊กมาจนรู้สึกอ่อนเพลียพอตอนเช้าไอ้ตีไปสับเอารากจานจืดมาอมใส่ปากเคี้ยวอมกลืนไปท่อนเดียวเท่านั้นน่ะขนาดสักเซนเดียวไม่ถึงเซนด้วยนะนิดหน่อยหายไปปิดทิ้งเลยจนเดี๋ยวนี้ท้องไส้เลยสบายเลยนี่แหละมันแก้กันได้ถ้าเรารู้เพราะนั้นการพึ่งพาอาศัยตัวเราเองได้ไม่ต้องไปพึ่งผู้อื่นเขาอยู่ตลอดมีความสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้บ้างมันก็ดีคนเราเนี่ยถ้ามีความสามารถในการพึ่งตัวเองได้เป็นดีที่สุดตามหลักพุทธศาสนาเราพระพุทธเจ้าก็เน้นเหลือเกินอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนถ้าเราไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เราจะงอมืองอเท้าไม่มีความภาคเพียรไม่มีความพยายามอาศัยพึ่งจะคอยคิดแต่จะอาศัยพึ่งพาอาศัยบุคคลผู้อื่นแล้วใครล่ะจะมาให้เราพึ่งพาอาศัยได้ตลอดเวลาเหมือนกับพระจักขุบาลท่านภาวนาไม่หลับไม่นอนจนตาฟ้าฟางเนี่ยมองอะไรก็มองไม่ชัดเจนมองไม่ค่อยเห็นในตาก็ฟ้าฟางลงหมอก็มารักษาหมอตามารักษาหมอชีวกรักษายังไงให้ยายังไงที่เคยรักษาผู้อื่นเขาหายหมดแต่มารักษาหมอมารักษาพระจักขุบาลเนี่ยรักษายังไงก็ไม่หายมีแต่ตานี่ฟ้าฟางลงผลที่สุดหมอก็มาพิจารณาว่าที่รักษาไม่หายเนี่ยคงจะเพราะพระจักขุบาลเนี่ยไม่หลับไม่นอนมั่งก็เลยบอกให้พระจักขุบาลไปหลับไปนอนพระจักขุบาลก็เลยบอกหมอว่าหมอ อาตมาจะมัวประมาทนอนใจไปกับการหลับการนอนได้เหรอเพราะชีวิตของเราเนี่ยมันสั้นเหลือเกินความตายพญามัจจุราชมันไล่เรามัดอยู่ตลอดเวลาเราจะมัวประมาทไปนอนใจให้มีแต่การหลับการนอนได้เหรอก็ปฏิเสธหมอไปหมอก็เลยบอกถ้าท่านไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะรักษาท่านได้หมอก็เลยทิ้งจักขุบาลไปพอทิ้งจักขุบาลไปจักขุบาลก็มาสอนตัวเองแหละดูก่อนจักขุบาล
เธอเป็นยังไงเธอมีแต่คิดหวังพึ่งคนอื่นเขาแต่ก่อนนี้เธอก็เธอเป็นเด็กเป็นเล็กเธออยู่กับครอบครัวเธอก็หวังจะพึ่งพ่อแม่ให้แต่พ่อแม่ทำมาหาเลี้ยงเธออะไรอะไรก็อาศัยพ่อแม่พึ่งพาอาศัยพ่อแม่แล้วเป็นยังไงพ่อแม่เธอไปไหนแล้วทุกวันนี้เขาก็จากโลกนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาก็ทิ้งเธอไปแล้วดูก่อนจักขุบาลเธอจะหวังพึ่งหมอหรือนี่เห็นไหมหมอเขาก็ทิ้งเธอไปอีกแล้วอย่าดูก่อนจักขุบาลอย่าเลยอย่าไปคิดอย่าเพียงแค่ว่าจะไปพึ่งบุคคลภายนอกเลยแม้นสังขารของเธอในตัวของเธอเองน่ะเช่นดวงตาของเธอเนี่ยซึ่งอยู่กับเธอมาตั้งแต่วันเกิดแล้วอยู่กันแนบสนิทกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบัดนี้เขาก็จะทิ้งเธอไปแล้วนะแล้วเธอจะมามัวประมาทนอนใจไปกับการเพลิดเพลินมัวเมาหลับนอนอยู่ได้ยังไงพอสอนตนเองแบบนั้นแล้วพระจักรบาลก็เลยเร่งรีบทำความเพียรตามหลักพึ่งตัวเองอย่างแท้จริงในหลักพุทธศาสนาที่ท่านสอนเน้นลงไปให้พึ่งตนเองว่าอัตตาหิโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนพระจักรบาลก็รีบเร่งประกอบความภาคความเพียรจนในวันนั้นก็ปรากฏว่าตานอกคือตาเนื้อเนี่ยดับไปบอดสนิทแต่ตาในของพระจักรบาลสว่างจ้าด้วยความตรัสรู้ในธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้พอตาในสว่างจ้าด้วยข้ออัดข้อธรรมแล้วไม่ได้เสียดายตานอกเลยเพราะตานอกมันยังไงมันก็เป็นอนิจจังเลยมันไม่จากเราในบัดนี้มันก็ต้องจากเราไปสักวันหนึ่งถึงตอนเราตายมันก็จากเราไปอย่างสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นมันจากไปตอนนี้ก็ไม่ใช่ของแปลกอะไรถ้าไม่ได้แปลกอะไรเลยถ้าไม่ได้หวั่นไหวไปกับตานอกที่เกิดดับบอดสนิทไปเพราะตาในของท่านสว่างขึ้นมาด้วยข้ออัดข้อธรรมแล้วนี่แหละคือพระจักขุบาลเพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายมีตนเองเป็นใหญ่ตนเองเนี่ยเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราจะพึ่งตัวเราเองได้อย่างแท้จริงได้อย่างมั่นคงก็เพราะพวกเราก็ต้องพากันศึกษาค้นขวายให้มีความรู้ความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าในทางโลกหรือทางธรรมหรอกในทางโลกซึ่งเราจะประกอบกิจการงานอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยเราจะพึ่งพาอาศัยตัวเราเองได้อย่างมั่นใจเราก็ต้องมีความรู้ความฉลาดความเชี่ยวชาญในงานนั้นๆเมื่อเรามีความรู้ความฉลาดเชี่ยวชาญในงานนั้นๆเราก็มั่นใจในตัวเราเองเมื่อเรามั่นใจในตัวเราเองเราทำงานทำสิ่งใดก็ตามทำด้วยตัวเองด้วยความมั่นใจงานทั้งหลายเหล่านั้นก็สำเร็จลุล่วงไปได้โดยง่ายโอ้ยที่สุดเมื่องานสำเร็จด้วยปีแข้งของเราเองด้วยความสามารถของเราเองแล้วเราก็มีความภูมิใจมีความภูมิใจในตัวของเราเองว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้สำเร็จด้วยความเรียบร้อยเพราะว่าเราพึ่งตัวเราเองนั่นเองไม่งอมืองอเท้าหวังที่จะพึ่งคนอื่นเขานี่ทางโลกส่วนทางธรรมก็เช่นกันเนี่ยทางธรรมเบื้องต้นก็คือการขวนขวายศึกษาเพราะว่าเมื่อมีผู้เดียวเท่านั้นแหละที่จะรู้ได้ด้วยตัวเองก็มีแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยที่พระองค์ได้ตรัสรู้ได้โดยพระองค์เองไม่ต้องมีครูมีอาจารย์แต่สาวกภูมิก็คือพวกเราเนี่ยแหละพวกเราทั้งหลายเนี่ยแหละเรียกว่าสาวกภูมิจะต้องมีครูมีอาจารย์ต้องมีตำรับตำราเรียกว่าปริยัติต้องได้รับการศึกษาถ้าเราไม่ได้รับการศึกษาเลยเราจะไปปฏิบัติได้ถูกได้เป็นได้ยังไงล่ะเราไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อการขวนขวายค้นคว้าด้วยตัวตนเองดังเช่นพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านพระองค์ได้สร้างบารมีมาตั้งยาวนานขนาดไหนเสียสงไขยแสนมหากัปเนี่ยนะแล้วพระองค์ได้สร้างบารมีมาก็เพื่อการที่จะขวนขวายแสวงหาการตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครก็เพราะไม่มีใครที่จะให้พระองค์ได้พึ่งพาอาศัยได้เพราะมันไม่มีใครที่จะมาตรัสรู้ได้ในยุคในการในสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนโลกนี้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นแหละพระองค์ก็ต้องได้ขวนขวายแสวงหาลองถูกลองผิดด้วยพระองค์เองและด้วยบารมีธรรมที่พระองค์ได้สะสมมาได้บำเพ็ญเพียรมาแต่เก่าก่อนแต่ยาวนานมาแล้วก็ทำให้พระองค์ได้สามารถตรัสรู้ขึ้นมาได้ด้วยพระองค์เอง
เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแล้วด้วยพระเมตตาและพระกรุณาที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่พระองค์มุ่งขนขวายแสวงหาในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อลื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากกองทุกข์นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นจุดมุ่งหมายของพระองค์ในการตรัสรู้ธรรมของพระองค์เนี่ยด้วยประกอบด้วยพระเมตตาพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์ก็ได้นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาประกาศสอนโลกไว้มาประกาศสอนโลกไปถึงข้อประพฤติปฏิบัติทั้งภายนอกและภายในอย่างภายนอกก็มีทางกายทางวาจาภายในก็คือจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคนนั่นเองเมื่อมีบุคคลที่ได้ฟังข้ออัดข้อธรรมได้ศึกษาในข้ออัดข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนไว้ก็มีพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5เป็นเบื้องต้นเมื่อพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาข้ออัดข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าได้แจกแจงมาแล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ลงมือประพฤติปฏิบัติน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติชำระจิตใจของท่านได้มีพระอัญญาโกฏัญญะเป็นองค์แรกที่ได้น้อมนำเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงในเบื้องต้นก็คือแสดงธรรมจักรกับพรณสูตรนั่นได้มาพิจารณาจนกระทั่งลงใจได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาเมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาของตนเองอย่างนี้แล้วท่านก็สามารถวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนลงได้นี่แหละอันนี้เพราะกระดานกันได้ศึกษาจากการได้ยินได้ฟังจากการได้เห็นจากการได้พิจารณาจึงสามารถน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติได้เพราะฉะนั้นการศึกษาข้ออัดข้อธรรมในเบื้องต้นเนี่ยจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งตอนนี้การศึกษาเราจะศึกษาอย่างไรล่ะเราก็ศึกษาด้วยตามีตาแล้วก็ดูผู้ที่ท่านประพฤติปฏิบัติดูท่านที่มีอัตมีธรรมดูครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรท่านมีข้อวัดมีกิริยามารยาทอาการอย่างไรในการประกอบความภาคความเพียรนี่มีตาเราก็ดูในการประพฤติปฏิบัติของท่านจากนั้นมีหูเราก็มาฟังข้ออัดข้อธรรมของท่านได้แนะนำข้ออัดข้อธรรมอย่างไรที่จะให้เราน้อมนำไปปฏิบัติได้เราฟังเมื่อเราฟังด้วยแยบคายแล้วเรามีความเข้าใจในธรรมทั้งหลายที่ท่านแสดงมาเราก็นำสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังนี่แหละนำมาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วเราลงใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินี่แหละขึ้นชื่อว่าการศึกษาและการปฏิบัติเรียกว่าปริยัติปฏิบัติเมื่อเรามีปริยัติคือมีการศึกษาเบื้องต้นแล้วก็น้อมนำเอาไปปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติถึงที่สุดแล้วผลปรากฏขึ้นนั่นแหละปฏิเวทธรรมปรากฏขึ้นแล้วผลจากการปฏิบัติของพวกเราเพราะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงประกาศสอนโลกไว้จะยาวนานมาขนาดไหนก็ตามจะยาวนานมาถึง 2,000 กว่าปีแล้วจะยาวนานอีกกี่พันกี่หมื่นปีก็แล้วแต่เดี๋ยวไปไม่มีคำว่าสาบสูญไปไหนตราบใดก็ตามที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องตามธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้โลกเราจะไม่ขาดจากพระอรหันต์อย่างแน่นอนนี่เป็นคำกล่าวขององค์ศาสดาคือพระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวกับพระอานนท์ไว้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมาถึงยุคสมัยเราในทุกวันนี้ซึ่งการเวลาผ่านมาเพียงแค่ 2,566 ปีซึ่งนี่ก็จะเข้าไปเป็นปี67นี่แล้วซึ่งยังไม่ได้ยาวนานอะไรมากมายขนาดไหนเลยเพราะฉะนั้นธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ไม่ได้จืดจางไปไหนยังคงเส้นคงวาอยู่เรียกว่าประกอบไม่ประกอบไปด้วยการด้วยเวลาเรียกว่าอาการลิโกไม่ประกอบไปด้วยการด้วยเวลาแต่ทุกอย่างยังคงทันสมัยอยู่ตลอดเวลาไม่มีข้ออัดข้อธรรมใดเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะล้าสมัยไม่ว่าในยุคในการสมัยพุทธกาลคือพระพุทธเจ้าดำรงพระชนอยู่ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็ทันสมัยมาถึงทุกวันนี้ก็ทันสมัยยังจะอีกยาวนานไปขนาดไหนก็ตามธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังคงทันสมัยอยู่ตลอดเวลาก็เพราะว่ากิเลสของพวกเราทุกวันนี้กับกิเลสในยุคสมัยพุทธกาลมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิมันก็กิเลสตัวเดียวกันเพ
ราะฉะนั้นข้อปฏิบัติมันก็ปฏิบัติข้อปฏิบัติก็ตัวเดียวกันนั่นแหละมันไม่ได้แตกต่างกันก็คือปฏิบัติตามหลักของศีลสมาธิปัญญานั่นเองแล้วยุคการสมัยจะผ่านไปอีกยาวนานขนาดไหนก็ตามไอ้กิเลสมันก็ยังประเภทเดียวกันอีกก็ยังคือตัวความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหานี่แหละมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติที่เราจะมาปฏิบัติมาชำระจิตใจของเรามันก็ยังข้อปฏิบัติคงเดิมคงเส้นคงวานี่แหละที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปฏิบัติมาแล้วและนำมาประกาศสอนโลกไว้และสาวกทั้งหลายได้นำมาประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งชำระจิตใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์พ้นจากกองทุกข์ได้เราจึงกราบท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าสังฆังสรังคัจฉามิมาถึงทุกวันนี้นี่แหละข้อปฏิบัติทั้งหลายยังคงเส้นคงวาเพราะฉะนั้นพวกเราที่มีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังข้ออัดข้อธรรมเรายังได้มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในครูบาอาจารย์ผู้ทรงอัดทรงธรรมที่สามารถนำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมาเปิดเผยมาตีแผ่ให้พวกเรามีความรู้ความเข้าใจเพื่อจะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัตินี่แหละเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องย้อนเข้ามาโอปนิโกน้อมเข้ามาตรวจตาดูตัวของเราเองก็เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเราได้ศึกษาข้ออัดข้อธรรมมพอประมาณเราก็พอเข้าใจในด้านศีลด้านสมาธิด้านปัญญาแม้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่สมบูรณ์ในกายวาจาใจของเราก็ตามแต่เราก็พอมีความเข้าใจแล้วเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเราก็ตรวจตาดูการเวลาที่ผ่านมาปีเก่าที่ผ่านมาซึ่งหมดในวันนี้แล้วการเวลาที่ผ่านมานั้นเราปฏิบัติไปมากน้อยขนาดไหนได้ผลเป็นที่ปลื้มปิติเป็นที่ภูมิใจของเราได้มากน้อยขนาดไหนถ้าพวกเรายังไม่ภูมิใจในการปฏิบัติของพวกเราเองในการเวลาที่ผ่านมาก็แสดงว่าการปฏิบัติของพวกเรานั้นยังไม่สมบูรณ์ยังขัดตกบกพร่องอยู่เราก็ตรวจตาดูว่าเราจะทำให้อย่างไรล่ะจึงจะสมบูรณ์ในข้อปฏิบัติเพื่อจะได้สัมผัสผลดังเช่นองค์ศาสดาของเราสัมผัสแล้วดังเช่นสงฆ์สาวกอรหันต์ทั้งหลายสัมผัสแล้วเพราะว่าธรรมทั้งหลายที่พวกเราได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติจากการได้ยินได้ฟังจากการได้เห็นจากการได้ศึกษามันก็ทำที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกนั่นแหละไม่ได้ทำแต่แตกแยกแตกต่างออกไปเลยทำอันเดียวกันศีลสมาธิปัญญาอันเดียวกันเนี่ยแหละเราก็ตรวจตาดูเพราะการปฏิบัติของพวกเรายังไม่หนักแน่นมั่นคงพอไม่ใช่เหรอเราก็ย้อนเข้ามาตรวจตาดูเมื่อเราเห็นข้อขัดตกบกพร่องแล้วในการปฏิบัติธรรมของเราในการเวลาที่ผ่านมาใน1 ปีที่ผ่านมาต่อจากนี้ไปก็จะเข้าถึงปีใหม่เข้ามาในเวลาเที่ยงคืนนี้แล้วเราก็ตั้งปริญญาตัวของเราเองว่าเมื่อถึงปีใหม่เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราปีใหม่นี้จะเป็นปีแห่งความมั่นคงและเป็นปีแห่งความสมบูรณ์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราส่วนใดที่ยังขาดตกบกพร่องเราจะต่อเติมเสริมเติมให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาในปีใหม่นี้ส่วนใดที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วเราก็จะคงรักษาไว้ให้มันสมบูรณ์ตลอดไปเพราะนั้นเมื่อเรามาตรวจตาดูกายวาจาของเราก็มีศีลนั่นแหละเป็นข้อเปรียบเทียบเคียงดูว่ากายวาจาของเรามันสมบูรณ์อยู่ในองค์ของศีลหรือไม่ว่าศีล5ศีล8ศีล10ศีล227แต่ละศีลก็พอให้มันพอเหมาะพอควรในสภาพฐานะของแต่ละท่านแต่ละคนเพราะคนเรานั้นมันมีฐานะมีสภาพแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงวางศีลไว้ให้พอเหมาะพอควรต่อสภาพฐานะของแต่ละท่านแต่ละคนนั่นแหละเหมือนกับการศึกษาเราเรียนทางโลกของเราเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ชั้นประถมหรือมัธยมอย่างเดียวมันมีทั้งประถมมีทั้งมัธยมมีทั้งมหาวิทยาลัยแต่ต่างระดับกันนั้นก็เพื่อให้มันเหมาะต่อวัยของผู้ที่เข้าไปศึกษาเช่นยังเป็นวัยเด็กเล็กท่านก็วางไว้ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับประถมวัยหนุ่มกลางขึ้นมาท่านก็วางไว้ให้อยู่ในพอเหมาะพอควรอยู่ในระดับมัธยมผู้ที่วัยอยู่ในวัยสูงวัยแล้วที่สามารถศึกษาผ่านมาจากประถมมัธยมแล้วท่านก็วางไว้ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีต่างระดับกันไอ้การรักษาศีลก็เช่นกันนี่แหละพระพุทธเจ้าก็ทรงวางไว้
ให้ต่างระดับเพื่อให้มันพอเหมาะพอควรในสภาพฐานะของแต่ละท่านแต่ละคนซึ่งมีความแตกต่างกันเช่นเราอยู่ในสภาพฐานะผู้ครองเรือนยังมีภาระอยู่ในครอบครัวยังมีหน้าที่การงานที่จะต้องดูแลต้องรักษาต้องทำเพื่อขนขวายแสวงหาทรัพย์มาสู่ชีวิตของตนเองมาสู่ครอบครัวของตนเองเพื่อเป็นหลักประกันในการดำรงชีวิตของเราสืบต่อไปเนี่ยแหละเราก็มีภาระหน้าที่การงานที่จะต้องดูแลที่ต้องขนขวายแล้วมีภาระที่ต้องรับผิดชอบในครอบครัวในสังคมพระพุทธเจ้าก็ทรงวางไว้ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีลห้าแล้วถ้าผู้ที่ครองเรือนยังสามารถปรงวางภาระหน้าที่ในครอบครัวเป็นครั้งเป็นคราวหรือปรงวางภาระต่างๆทั้งหลายออกมาเพื่อมุ่งหน้าในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เคร่งครัดให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นพระองค์ก็ทรงวางไว้ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับของศีล8หรือถ้าใครสามารถปรงวางภาระหน้าที่ของครอบครัวของสังคมได้อย่างเด็ดขาดอย่างไม่เหลียวหลังกลับไปอีกเลยพระองค์ทรงวางไว้ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับของศีล227คือศีลของภิกษุนั่นเองถ้าภิกษุณีก็ศีล311นี่แหละแต่ละศีลนั้นก็พอเหมาะพอควรต่อสภาพฐานะของบุคคลอยู่ในเท่านั้นแหละแต่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตามเถอะก็ล้วนแต่มีจุดหมายปลายทางอันเดียวมีผลอันเดียวกันทั้งนั้นแหละสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันตินั่นบุคคลที่จะเข้าถึงสุคติมีความสุขอย่างสมบูรณ์ได้ก็ด้วยอำนาจแห่งศีลแม้ศีลนั้นก็ยังนำพามาสู่ซึ่งความสมบูรณ์แห่งโภคทรัพย์สมบัติแม้พระนิพพานก็ยังมีศีลเป็นทางดำเนินไปสู่พระนิพพานตัสมาสีลังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงเป็นบุคคลผู้จึงควรเป็นบุคคลผู้มีศีลเถิดนี่พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นภายนอกเราก็เอาภายนอกคือกายวาจาของเราก็น้อมเอามาเปรียบเทียบกันเอาศีลนั่นแหละมาเปรียบเทียบลงไปในกายวาจาของเราว่ากายวาจาของเราที่ผ่านมามีความสมบูรณ์ในองค์ของศีลไหมศีลข้อที่หนึ่งมีอย่างไรศีลข้อที่หนึ่งปานาติบาตมีองค์5คือ1ปาโนสัตว์มีชีวิต2ปานาสยิตาตนรู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต3วัฏกจิตตังจิตคิดจะฆ่า4อุปกโมทำความเพียรที่จะฆ่า5เตนะมรณังสัตว์ตายด้วยความเพียรนั้นนี่แหละเมื่อครบองค์ประกอบ5ประการนี้แล้วแสดงว่าศีลข้อที่1ของเราด่างพร้อยศีลข้อที่1ของเราขาดแล้วแต่ถ้าไม่ครบองค์ประกอบอันนี้แม้เราพลาดพลั้งไปโดยไม่มีเจตนาที่เราไปเดินไปเนี่ยเราไม่มีเจตนาไปเหยียบมดเหยียบปวกเหยียบบุ้งเหยียบแมลงตายอันนี้ก็ยังไม่พร้อมองค์ประกอบเพราะเราไม่มีเจตนาที่จะทำความเพียรที่จะฆ่าเขาแล้วเขาไม่ได้ตายด้วยความเพียรของเราแต่มันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันก็มีเป็นมีไปอย่างนั้นแหละนี่แหละเราก็มาตรวจตาดูกายวาจาของเราให้มีความสมบูรณ์อยู่ในองค์ของศีลไหมไม่ว่าศีล5หรือศีล8หรือแม้ศีล227ก็ล้วนแต่มีองค์ประกอบเท่านั้นแหละเมื่อเรามาตรวจตาดูในองค์ประกอบในองค์ของศีลแล้วเราเห็นชัดเจนว่ายังมีความขัดตกบกพร่องส่วนไหนในกายวาจาของเราก็จะปรับปรุงกายวาจาของเราให้มีความสมบูรณ์ในองค์ประกอบในองค์ของศีลขึ้นมาในปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราจะไม่ละหลวมเราจะไม่เรินเร่อหรือเราจะไม่ทิ้งกว้างแต่เราจะพยายามตรวจตาดูเราจะพยายามรักษาดูแลกายวาจาของเราให้สมบูรณ์ในศีลให้มากที่สุดเมื่อศีลของเราบริสุทธิ์แล้วเชื่อเถอะว่าอานิสงส์ของศีลเนี่ยที่ว่าสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันตินั้นต้องเกิดขึ้นมาในพวกเราอย่างแน่นอนไม่มีหรอกที่ปฏิบัติแล้วเป็นโมฆะไม่ได้รับผลจากการปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้หรอกการปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติถูกต้องแล้วยังไงก็ตามผลก็ต้องปรากฏขึ้นต้องเกิดขึ้นมาเป็นสมบัติของพวกเราแต่ในขณะนี้ที่เราก็ภาคเพียรมาในการปฏิบัติเราเข้าใจว่าเรามีความภาคความเพียรในการปฏิบัติมาอย่างยาวนานแต่ทำไมผลยังไม่เกิดขึ้นมาก็เพราะการปฏิบัติของเรายังไม่สมบูรณ์นั่นเองยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ถูกต้อง
อย่างแท้จริงผลจึงยังไม่ปรากฏขึ้นเราก็ต้องมาตรวจตาดูเราก็ต้องพยายามทำให้มันสมบูรณ์และทำให้มันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการกระทำแล้วเราจะไปทำเพียงแค่ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งแล้วก็ไปเรียกร้องผลการทำแล้วเราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องทำให้ถูกต้องเมื่อทำถูกต้องแล้วเราก็จะทำให้ต่อเนื่องเมื่อเราทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วผลก็ต้องปรากฏขึ้นมาเป็นสมบัติของเราได้อย่างแท้จริงนั่นนี่แหละเราก็มาตรวจตาดูกายวาจาของเราอยู่ในองค์ประกอบของศีลหรือไม่ปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงชีวิตของพวกเราตลอดปีนี่เราจะหนักแน่นมั่นคงอยู่ในองค์ของศีลเราจะให้ศีลของเรารักษาศีลของเราให้บริสุทธิ์ให้มากที่สุดสุดกำลังความสามารถของเราเองนี่แหละเราตั้งจิตเจตนาปรารถนาลงไปอย่างนี้แล้วศีลของเราก็เกิดขึ้นมาส่วนศีลของเราจะบริสุทธิ์ได้ก็เพราะเรามีความอดกั้นที่ควบคุมกิเลสของเราเองที่อยู่ภายในจิตในใจของเราให้มันอยู่ในขอบในเขตไม่ปล่อยมันล้นขอบล้นเขตออกมาจนกระทั่งนำกายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมันนี่แหละศีลของเราก็บริสุทธิ์อย่างแน่นอนเมื่อศีลของเราบริสุทธิ์แล้วเราอยู่ร่วมกันมากขนาดไหนก็ตามมันมีแต่ความงดงามมีแต่ความเรียบร้อยด้วยองค์ของศีลเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยเป็นความงามเบื้องต้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมีความงามในเบื้องต้นด้วยศีลมีความงามในท่ามกลางด้วยสมาธิมีความงามถึงที่สุดด้วยปัญญาท่านจึงกล่าวไว้ว่าอาดิกัลยาณังมัชเฉกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังผู้ประพฤติปฏิบัติย่อมมีความงามทั้งเบื้องต้นเนี่ยงามด้วยศีลมีความงามในท่ามกลางคืองามด้วยสมาธิหรืองามถึงที่สุดงามด้วยปัญญาเห็นไหมล้วนแต่มีความงามเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีศีลสมบูรณ์แล้วเราจะอยู่กันมากขนาดไหนก็ตามแม้จะมาจากหลายเชื้อชาติหลายวรรณะมาปะปนมารวมกันอยู่แต่อยู่รวมกันด้วยขอบเขตของศีลเสมอด้วยศีลแล้วก็ล้วนแต่มีความร่มเย็นมีความอบอุ่นมีความสวยงามมีความเรียบร้อยอย่างแน่นอนนี่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วภายนอกของเราปฏิบัติได้ด้วยดีแล้วต่อจากนั้นไปเราก็มาตรวจตาดูจิตใจของเราจิตใจของเราเป็นอย่างไรที่เราสัมผัสกับสิ่งสภาพแวดล้อมในชีวิตของพวกเราซึ่งมันจะไหลเข้ามาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายของพวกเราจิตใจตรงนี้ยังมีความหวั่นไหวกับสิ่งที่มาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายซึ่งจิตเป็นผู้รับทราบในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจิตยังมีความหวั่นไหวยังมีความเศร้าหมองยังมีความเดือดร้อนยังมีความวิตกกังวลกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไหมเราก็มาพิจารณาดูเพราะสิ่งทั้งหลายภายนอกมันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันนั่นแหละไม่มีใครสามารถไปลบล้างมันได้เพราะมันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติของโลกซึ่งมันมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งยินดีและมีทั้งยินร้ายมีทั้งชอบมีทั้งชังอันเป็นปกติธรรมดาของเขาเป็นมาอย่างนั้นมาตลอดอนันตกาลแม้เรายังไม่เกิดขึ้นมาบนโลกมันก็มีอยู่แล้วบนโลกนี้แหละเห็นไหมเราเกิดมาอยู่บนโลกนี้มันก็มีอยู่บนโลกนี้แม้เราจะตายจากโลกนี้ไปมันก็ยังมีอยู่บนโลกนี้มันไม่ได้สาบสูญไปไหนเราเพียงผู้เป็นผู้ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นชั่วคราวเท่านั้นแหละสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่ได้ยินดียินร้ายด้วยเขาไม่ได้ชอบไม่ได้ชังด้วยแต่เราเนี่ยแหละเป็นผู้ไปชอบไปชังเราเนี่ยเป็นผู้ไปยินดียินร้ายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแล้วใครล่ะเดือดร้อนไม่ใช่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาเดือดร้อนนะเราเป็นผู้เดือดร้อนไม่ใช่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นทุกข์เราเนี่ยแหละเป็นทุกข์แล้วเราจะไปแก้ที่ไหนล่ะถ้าไม่แก้มาที่ใจของเราเองเราจะไปแก้ภายนอกได้อย่างไรเพราะภายนอกมันมีอยู่โดยธรรมชาติของเขาที่เราเรียกกันว่าโลกธรรม8นั่นน่ะฝั่งที่น่ายินดี4ฝั่งที่น่ายินร้ายก็4รวมเป็นคู่ก็คือ4คู่8ประการก็มีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกข์นี่แหละมันได้กันทั้งนั้นแหละมันจะไหลเข้ามาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายของพวกเราจิตจะเป็นผู้สัมผัสรับทราบในโลกธรรมทั้งหลายเหล่านี้แต่ถ้าจิตใจของเรายังหวั่นไหวยังเอ็นเอียงปล่อยให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มาครอบงำจิตใจมาทับถมจิตใจของเราให้มีความกุ้มอกกุ้มใจมีความเศร้าโศกเสียใจมีความมัวเมาลุ่มหลงไปนั่นนี่แสดงว่าจิตใจของเรายังไม่มีหลัก
เดี๋ยวไม่มีหลักของตนเองเราก็ต้องสร้างหลักใจนั้นขึ้นมาเพื่อคุ้มครองปกปักรักษาจิตใจดวงนี้ไม่ให้โลกธรรมนั้นมาครอบงำจิตใจของเราได้แล้วเราจะสร้างหลักได้อย่างไรล่ะหลักจิตหลักใจดวงนี้จะเกิดขึ้นมาก็เพราะจิตมีความสงบนั่นเองแต่จิตของเราเนี่ยนะโดยปกติบางคนหมายถึงมีแต่เล่ร่อนเลาะแหละโลเลเหลวไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตบ้างอนาคตบ้างกุศลบ้างอกุศลบ้างอยู่ล่ำไปนั่นแหละพอคิดปรุงวิ่งไปตามความคิดทั้งหลายเหล่านั้นตามตัวสังขารทั้งหลายเหล่านั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเรื่องราวนั้นก็มีทั้งเรื่องราวที่น่ายินดีบ้างน่ายินร้ายบ้างก็ไปยึดเอาไอ้ความยินดียินร้ายให้ปล่อยให้ความยินดียินร้ายนั่นแหละมาครอบงำจิตใจให้มันเอียงหวั่นไหวไปกับความยินดียินร้ายทั้งหลายเหล่านั้นนี่แหละโดยธรรมชาติของจิตมันเป็นอย่างนั้นแต่จิตที่ไม่ได้รับการอบรมเนี่ยมันจะเป็นอยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ปรารถนาให้จิตของเราว้าวุ่นวิ่งวุ่นไปกับความนึกคิดปรุงแต่งซึ่งมันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันนั่นแหละเรียกว่าสังขารขันธ์มันมีอยู่ด้วยกันตรงนั้นขันธ์ห้าเพราะฉะนั้นมันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันแต่จิตใจที่ไม่ได้รับการอบรมมันก็จะไปเกาะเกี่ยววิ่งวุ่นไปกับสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเราก็ต้องเมื่อเรารู้ธรรมชาติของจิตที่ไม่มีหลักยึดมันจะเป็นปกติอย่างนั้นเมื่อเราปรารถนาต้องการให้จิตมันมีความสงบเพื่อไม่ให้มันกระเพื่อมไปกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นเราก็ต้องหากุศโลบายมาให้จิตมันยึดไว้เพื่อไม่ให้จิตมันกระเพื่อมออกไปกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นเหมือนกับเรือนั่นน่ะเรือที่มันอยู่ในแม่น้ำมันก็ไหลไปตามกระแสน้ำของธรรมดาเนี่ยไหลไปตามกระแสน้ำก็กระทบฝั่งซ้ายบ้างกระทบฝั่งขวาบ้างกระทบไปกระทบมาเรืออาจจะฟั่มไปในกระแสน้ำก็ได้เมื่อเราไม่ต้องการให้เรือลอยไปตามกระแสน้ำเราก็มัดเรือไว้กับเสาสิเสาอะไรก็ได้ที่มันมีความแน่นหนามั่นคงเรามีความสะดวกต่อเสามัดเสาไม้เราก็มัดไว้กับเสาไม้เสาเหล็กเสาปูนเสาอะไรได้ทั้งนั้นแหละขอให้มันมีความแน่นหนามั่นคงเท่านั้นแหละเมื่อเรามัดได้แน่นแล้วแม้กระแสน้ำจะไหลเชี่ยวไหลรุนแรงขนาดไหนก็ตามเชื่อถือว่าเรือจะไม่ลอยไปตามกระแสน้ำอีกต่อไปแต่ในขณะใดที่เรือลอยไปตามกระแสน้ำนั้นก็ให้เราเข้าใจถือว่าเรือนั้นมันหลุดออกไปจากเสาแล้วคือเงื่อนที่เรามัดไว้มันยังไม่แน่นหนามันคงพอมันหลุดไปเรือก็ลอยไปตามกระแสน้ำเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือมัดใหม่ไม่ต้องไปกังวลกับกระแสน้ำเลยเมื่อเรามัดใหม่เรามัดบ่อยเข้าเราก็จะมีค่อยๆมีความชำนิชำนาญในการมัดต่อไปเราก็สามารถมัดเงื่อนได้แน่นหนามั่นคงเรือก็ไม่หลุดออกไปจากเสาอีกต่อไปแม้กระแสน้ำไหลเชี่ยวรุนแรงขนาดไหนก็ตามเรือจะไม่ลอยไปตามกระแสน้ำอีกต่อไปเรือนั้นจะตั้งมั่นเด่นอยู่ในท่ามกลางของกระแสน้ำได้อย่างแน่นอนจิตของพวกเราก็เช่นกันนั่นแหละจิตของเราที่มันไหลเล่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกระทบฝั่งซ้ายฝั่งหน้ายินดีกระทบฝั่งหน้ายินร้ายกระทบไปกระทบมาจิตฟั่มไปในกระแสอารมณ์เป็นบ้าเป็นบอไปก็มีนั่นแหละคือจิตมันไม่มีหลักยึดเราก็เอาสิหาหลักอะไรมาให้จิตยึดไว้มัดจิตไว้กับเสาที่เราจะยกขึ้นมาเป็นหลักใจไว้เราจะยกเอาคำบริกรรมของพุทโธพุทโธพุทโธนี่แหละขึ้นมาเป็นหลักให้จิตมันมัดจิตไว้กับหลักคือพุทโธพุทโธหรือเราจะยกเอาอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธสตินี้ก็คือเงื่อนของเชือกนั่นเองมัดเงื่อนเชือกให้มันแน่นสติต้องให้มันกล้าสติต้องให้มันมั่นคงคือมีความระมัดระวังควบคุมกำกับจิตคือผู้รู้เนี่ยให้มันรู้อยู่เฉพาะพุทโธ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 ทั้งนั้นไม่ต้องไปสนใจใส่ใจกับกระแสน้ำคือความนึกคิดปรุงแต่งประเภทไหนทั้งนั้นกุศลอกุศลมันเป็นเรื่องธรรมดาของมันนั่นแหละตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นคนมีชีวิตมันก็มีสังขารมีความนึกคิดปรุงแต่งเป็นของธรรมดาไอ้คนที่ไม่มีความคิดก็คือคนตายเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนตายมันก็ย่อมมีความคิดเป็นของธรรมดาเพียงแค่เราอย่าไปให้ความหมายในความยินดีหรือยินร้ายในความชอบหรือความชังในความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นเราบอกตัวเองเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาแล้วก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเองได้มันก็ดับไปเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งความอยากหรือไม่อยากเมื่อเราสอนตัวเองได้อย่างนี้แล้วเราก็สามารถวางความคิดทั้งหลายเหล่านั้นโดยที่ไม่ไปกังวล
ไม่ไปยึดติดหรือไม่ไปวิ่งวุ่นเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อจิตดวงนี้ไม่ไปเกาะเกี่ยวเขาไม่ไปยินดียินร้ายเขาไม่ไปชอบไปชังเขาไอ้ความคิดทั้งหลายเหล่านั้นมันก็เป็นธรรมชาติมันไม่มีเรื่องไม่มีราวเลยไม่มีแต่เกิดดับเกิดดับไปตามธรรมชาติของเขานั่นเองไอ้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวก็เพราะจิตดวงนี้แหละไปยึดเอาก็เลยมีเป็นเรื่องชอบเป็นเรื่องชังไปตามเพลงของจิตนั่นเองแหละเนี่ยพอจิตมันวางลงจิตไม่ไปเกาะเกี่ยวเขาไม่ไปตั้งความยินดีร้ายเขาไอ้ความนึกคิดปรุงแต่งมันเป็นเพียงแค่อาการของความเกิดความดับเท่านั้นเองเกิดแล้วก็ดับเกิดดับไปอย่างนั้นมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยจิตก็อยู่กับพุทโธได้อย่างมั่นคงด้วยความมีสติคือมีความระมัดระวังกำกับจิตไว้เมื่อเราบริกรรมพุทโธอยู่กับจิตตรงนี้ในขณะใดก็ตามที่สติหรือความระมัดระวังยังไม่แน่นหนามั่นคงพอจิตก็อาจจะหลุดออกไปจากพุทโธเหมือนเรือที่มันหลุดออกไปจากเสานั่นแหละเมื่อหลุดออกไปจากเสามันก็เล่ร่อนเลยมันก็ลอยไปตามกระแสน้ำจิตที่หลุดออกไปจากพุทโธเหมือนกันมันก็ไปเกาะเกี่ยวกับความคิดต่างๆทั้งหลายอดีตบ้างอนาคตบ้างกุศลบ้างอกุศลบ้างเป็นของธรรมดาแต่อันนั้นให้เราทราบว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของมันความนึกคิดปรุงแต่งเราอย่าไปกังวลเราอย่าไปชอบไปชังเราอย่าไปเสียดายเมื่อเราระลึกได้เราก็มามัดใหม่จ้องลงไปใหม่เอาสตินี่แหละเอาความระมัดระวังนี่แหละกำกับควบคุมจิตไว้เหมือนกับเรามัดเชือกมัดเงื่อนใหม่เมื่อเรามัดบ่อยเข้าเราก็มีความชำนิชำนาญในการมัดเราก็มัดเงื่อนได้แน่นหนามั่นคงอันนี้ก็เช่นกันสติที่เรากำกับจิตไว้เมื่อเรามุ่งหน้าเน้นลงไปเพ่งลงไปจดจ่อลงไปเอาจริงเอาจังหนักแน่นมั่นคงลงไปไอ้สติตัวนี้มันค่อยๆเป็นความคุ้นเคยขึ้นมาไอ้ความระมัดระวังก็คุ้นเคยขึ้นมาจนกระทั่งแนบสนิทเป็นอันเดียวกับจิตความระมัดระวังก็เลยเป็นปกติของจิตที่มีความระมัดระวังไอ้ตัวสติเมื่อมันแนบแน่นกลมกลืนเป็นอันเดียวอันเดียวกับจิตแล้วมันก็เป็นตัวสัมปชัญญะคือรู้ตัวตลอดไปพอเรามีสัมปชัญญะกำกับจิตไว้อยู่กับพุทโธมันก็รู้อยู่กับพุทโธมันไม่ปีกแวะออกไปไหนอีกต่อไปเมื่อจิตมันอยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องยาวนานมากขึ้นจิตมันก็ละเอียดเข้าไปความละเอียดของจิตเราก็เริ่มสัมผัสถึงความเบาถึงความสบายใจก็ยิ่งทำให้เราเกิดกำลังจิตกำลังใจในการภาวนาบริกรรมทำความสงบมากขึ้นเพราะเราเห็นชัดเจนเลยว่าเมื่อเรามาภาวนาบริกรรมทำความสงบเราจะมีความรู้สึกสบายใจจิตใจมีความเยือกเย็นมีความผ่องใสชนิดที่ไม่เคยสัมผัสกับจิตประเภทนี้ได้จากการได้สิ่งอื่นภายนอกเลยแต่นี่เราได้มาจากการภาวนาเพราะนั้นการภาวนานี่เท่านั้นแหละที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มเห็นผลจากการภาวนาบริกรรมทำความสงบขึ้นมาบ้างแล้วเราก็ยิ่งมีความภาคความเพียรหนุนเข้าไปเมื่อเรามีความภาคความเพียรหนุนเข้าไปจิตก็ยิ่งจดจ่อมากขึ้นยิ่งมีความละเอียดมากขึ้นสักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าจิตจะรวมตัวเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริงเมื่อจิตรวมตัวเข้าสู่ความสงบแล้วมันปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกายมีก็ไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตอยู่ดวงเดียวเฉพาะจิตล้วนๆไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดๆทั้งนั้นแหละขันธ์ทั้งหลายซึ่งแต่ก่อนจิตเคยแบกไว้บัดนี้จิตวางไปหมดสิ้นไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวางหมดไม่มีสิ่งใดปะปนขึ้นมาในจิตดวงนี้เลยจิตดวงนี้อยู่เฉพาะจิตดวงเดียวล้วนๆปภัสสรมีดังจิตตังภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตเดิมเริ่มประภัสสรนั่นมันสุขสว่างสวยจนหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยไม่ว่าจะเอาพระอาทิตย์พระจันทร์ความสว่างของพระอาทิตย์พระจันทร์ก็มาเปรียบเทียบกับจิตดวงนี้ไม่ได้เลยพระอาทิตย์พระจันทร์มันยังมีโอกาสมีเวลามืดบอดแต่มันเมฆหมอกมาบดบังก็มืดหรือกลางค่ำกลางคืนมามันก็มืดแต่จิตดวงนี้ที่มันสว่างจ้าด้วยสมาธิมันสว่างอยู่อย่างนั้นไม่มีร่มไม่มีเงาไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละไม่มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสสว่างผ่องใสชนิดหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้ท่านจึงว่าสัมผัสกับความ
อัศจรรย์ของจิตนั่นแหละดูสิคำว่าอัศจรรย์ก็คือมันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ทั่วไม่เป็นแบบทั่วไปมันแปลกแตกต่างกันอย่างฟ้าจุดขอบฟ้านั่นแหละมันจึงเป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่งนี่แหละพอเรามาสัมผัสอย่างนี้แล้วฉันทะความพอใจเพราะเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมของความสงบแล้วเนี่ยมันก็มีฉันทะขึ้นมาคือความพอใจที่ทุ่มเทต่อการประพฤติปฏิบัติมาให้มากขึ้นเมื่อเรามีฉันทะอย่างนี้แล้วการปฏิบัติของเราจะไม่ให้ความหมายเลยว่าการปฏิบัติอย่างนั้นเป็นความยากความลำบากเป็นความเหนื่อยหากมีแต่ความพอใจที่ปฏิบัติเท่านั้นแหละนี่เมื่อจิตมันรวมตัวอยู่ในความสงบจนอิ่มพอของจิตเองแล้วจิตมันกระถอนออกมาจากความรวมตัวมาสัมผัสรับทราบภายนอกได้นับตั้งแต่รับทราบเรื่องกายนี้เรื่องรูปเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แต่จิตที่มาสัมผัสรับทราบในขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้จากการผ่านความสงบความรวมตัวมาแล้วจิตจะแตกต่างจากจิตที่ไม่เคยมีความสงบอย่างหาเรามาเปรียบเทียบไม่ได้อีกเช่นกันนั่นแหละเพราะแต่ก่อนนี้จิตที่ไม่เคยมีความสงบนั้นพอมาสัมผัสอะไรก็ตามสิ่งที่มาสัมผัสรับทราบในทางจิตก็สามารถมาครอบงำจิตได้เพราะจิตไปแบกเอาสิ่งเหล่านั้นด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในความยินดียินร้ายในความชอบความชังแต่จิตที่ผ่านความรวมตัวแล้วมันมีแต่ความอิ่มในอารมณ์ทั้งหลายไม่หิวกระหายในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอีกต่อไปเพราะฉะนั้นแม้จะสัมผัสสิ่งใดในทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ตามสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามจิตดวงนี้ไม่ได้ไปให้ความหมายเลยในความยินดีหรือยินร้ายเพราะฉะนั้นจิตดวงนี้ก็มีความเป็นปกติคือมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธินั่นเองเพราะฉะนั้นจิตที่มีสมาธิภายนอกต่างๆทั้งหลายอันที่เคยครอบงำจิตใจของเราให้ยินดียินร้ายให้ชอบให้ชังต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นบัดนี้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจตรงนี้ให้ยินดียินร้ายให้ชอบให้ชังได้อีกต่อไปเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วออกไปเกี่ยวข้องจิตตรงนี้ออกไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นนับตั้งแต่ตัวตนเรานี่แหละที่เราเกี่ยวข้องมาตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะนี่แหละที่จิตออกมารับทราบนี่แหละรับทราบในเรื่องรูปนี่แล้วเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละเรียกว่าขันธ์ห้านี่ที่จิตมาอาศัยเขาอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรจิตเมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจตรงนี้ให้ยินดียินร้ายไปกับความแปรปรวนแปรเปลี่ยนของขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้จิตตรงนี้มีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเมื่อจิตเป็นอย่างนี้แล้วพร้อมที่จะมาทำงานของจิตก็คือปัญญาที่คายพิจารณาด้วยปัญญาในสิ่งที่เรานับตั้งแต่รูปนี่แหละที่เรามาอาศัยเขาอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาแล้วแต่เราเคยศึกษาเขาไหมว่ารูปเนี่ยนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะที่พวกเราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเราเป็นตัวเรานั่นนะเป็นเราเป็นของเรานั่นเราเป็นหญิงเราเป็นชายเราเป็นนายกนางขอนางเขียวเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรไอ้สิ่งทั้งหลายที่เราเห็นว่ามันเป็นเราเนี่ยแหละที่มันเป็นหญิงเป็นชายนี่ที่มันเป็นนางกนางเขียวเนี่ยมันมีอยู่หรือไม่แต่ในสภาพความจริงของมันเนี่ยเราก็ค้นหาลงไปตั้งแต่ว่าที่เราว่าตัวเราเนี่ยอะไรเป็นตัวเรายกออกมาเลยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงส่วนนั้นก็เป็นส่วนนั้นผมมันก็เป็นผมมันจะเป็นเราได้ยังไงขนก็เป็นขนมันจะเป็นเราได้ยังไงหนังก็เป็นหนังมันจะเป็นเราได้อย่างไรรวมความแล้วแยกแยะออกไปสิกายนี้นับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะแยกแยะออกไปส่วนที่มันพัดวีขึ้นพัดวีลงมีลมหายใจเข้าออกเป็นต้นหรือลมในกระเพาะลมในลำไส้ต่างๆอันนี้ก็เป็นธาตุลมอยู่แล้วเราก็แยกออกไปได้ธาตุลมเนี่ยส่วนอย่างที่ให้ความอบอุ่นร้อนแผดเผาอยู่ทั่วสารพางร่างกายอันนี้เราก็แยกออกไปได้แล้วออกเป็นธาตุไฟส่วนที่เอิบอาบอยู่ทั่วสารพางร่างกายของเรามีน้ำเหงื่อน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนองอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็แยกออกไปได้แล้วว่าเป็นธาตุน้ำส่วนที่มันเป็นแข็งเป็นก้อนเป็นกำมีกระดูกเป็นต้นเราก็แยกออกไปได้แล้วเป็นดินเนี่ย
พอมาพิจารณาแยกแยะถอดออกไปสังขารแยกออกไปเป็นกองออกไปรวมความแล้วก็ได้ออกมาจะเป็น4 กองนั่นแหละคือธาตุ4ดินน้ำลมไฟนั่นเองแล้วธาตุ4ดินน้ำลมไฟมันก็มีอยู่โดยธรรมชาติของมันนั่นเองมันจะว่าเราเป็นหญิงเป็นชายได้ยังไงถ้าเป็นหญิงเป็นชายดูสิเวลานั่นเขาไปดูกองดินมันมีหญิงมีชายไหมมีเรามีเขาไหมมีนางเขียวนางกอไหมดูน้ำสิมีหญิงมีชายไหมดูน้ำก็คงเป็นน้ำดินก็คงเป็นดินลมก็คงเป็นลมไฟก็คงเป็นไฟเพราะฉะนั้นหาความเป็นตัวเราไม่มีเลยหาความเป็นหญิงเป็นชายไม่มีหาความเป็นนางกอนางเขียวไม่มีเลยมันมีแต่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นแหละมันพอดินน้ำลมไฟมีเหตุมีปัจจัยให้มันรวมกันมันก็รวมกันเข้ามาเป็นก้อนเป็นกรรมขึ้นมาก็อาศัยจิตเนี่ยไปอาศัยก็อยู่จิตคือผู้รู้เนี่ยไปอาศัยกองรวมแห่งธาตุแห่งธาตุ4นี้พอจิตนี้ไปอาศัยเขาอยู่ก็ไปสมมุติเขาว่าเป็นเราเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเห็นไหมสมมุติทั้งนั้นเป็นหญิงเป็นชายเป็นนางกอนางเขียวทั้งนั้นมันเป็นโดยสมมุติมันไม่ได้เป็นสัจจะเป็นตามความจริงอย่างนั้นความจริงของมันก็คือดินน้ำลมไฟนั่นแหละแต่มันมาด้วยเหตุด้วยปัจจัยนั่นแหละด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่มาพร้อมแล้วมันก่อรูปก่อร่างขึ้นมามันรวมธาตุ4ขึ้นมารวมขึ้นมาเป็นก้อนเป็นกรรมขึ้นมาก็อาศัยจิตคือธาตุรู้นี่แหละธาตุรู้เนี่ยมาอาศัยเขาอยู่ด้วยอำนาจของอวิชชาคือความไม่รู้จริงก็เลยมายึดติดก็เลยไม่เกาะเกี่ยวมาอาศัยเขาเกาะเกี่ยวก็มายึดว่าเขาเป็นเราพอยึดว่าเขาเป็นเราแล้วก็ไปสมมุติอีกว่าเป็นหญิงเป็นชายไปสมมุติต่อไปอีกว่าเป็นนางกอนางเขียวพอมาสมมุติแล้วก็ยึดติดในสมมุติก็ตั้งความปรารถนาแหละตั้งความปรารถนาต้องการให้เป็นอย่างนี้นะไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะต้องการให้เป็นอย่างนี้ต่างๆนานาแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาก็คงเป็นดินน้ำลมไฟเนี่ยเขาไม่รู้สีรู้สาว่าเราจะไปตั้งความปรารถนาหรือไม่ปรารถนาอย่างไรเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้นเขาเกิดพอเกิดเขาก็เกิดพอตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่แล้วพอดับไปก็ดับไปเพราะฉะนั้นมันก็มีอยู่โดยธรรมชาติของมันแต่ว่ามันเกิดมาแล้วก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นของธรรมดามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนับตั้งแต่เรายังไม่เกิดมาเนี่ยมันก็มีความแก่ความเจ็บความตายอยู่ของมันเหมือนเราเกิดมาแล้วมันก็ยังมีความแก่ความเจ็บความตายแม้เราจะตายจากโลกนี้ไปมันก็ยังมีความแก่ความเจ็บความตายอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือไม่ต้องการของใครทั้งนั้นแหละเมื่อมันไม่เป็นไปดังความปรารถนาของเรานั่นแหละเป็นทุกข์ไม่ใช่ความแก่เป็นทุกข์ไม่ใช่ความเจ็บเป็นทุกข์ไม่ใช่ความตายเป็นทุกข์แต่มันเป็นธรรมชาติของเขาแต่มันไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนาเราต้องการเราไม่ต้องการให้มันแก่เราเหรอเป็นทุกข์เราไม่ต้องการให้มันเจ็บพอมันเจ็บเราเหรอเป็นทุกข์เราไม่ต้องการตายเมื่อมันจะตายเราก็เป็นทุกข์เห็นไหมล่ะมันไม่ใช่ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์นะเราเหรอไม่เป็นทุกข์ถ้าความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์คนอื่นเขาแก่เขาเจ็บเขาตายไม่เห็นเราทุกข์ล่ะเห็นไหมมันก็เป็นธรรมชาติของเขานั่นเองแต่สิ่งที่เราไปสมมุติเราไปยึดนั่นแหละยึดว่าเป็นตัวเราเป็นของเรานั่นแหละที่ว่าเป็นลูกหลานภรรยาสามีของเราแก่เรามันแก่มันเจ็บมันจะตายเหรอเราก็เป็นทุกข์ตัวเราเองแก่เจ็บมันจะตายเราก็เป็นทุกข์เห็นไหมล่ะถ้าว่าความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นทุกข์คนอื่นแก่เจ็บตายเราก็ต้องเป็นทุกข์ด้วยแต่นี่เราไม่เห็นเป็นทุกข์เพราะนั้นความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความแก่ความเจ็บความตายเกิดขึ้นมาจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองเพราะฉะนั้นความยึดมั่นถือมั่นมาด้วยอำนาจแห่งโมหะความลุ่มหลงก็มาจากอวิชชานี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะมาขี้คายสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจะมาขี้คายก็ได้อย่างไรเราก็ต้องมาขี้คายด้วยปัญญาหมั่นขี้คายพิจารณาลงไปจนกระทั่งรู้แจ้งด้วยเหตุด้วยผลของปัญญาวิปัสสนาความรู้แจ้งก็เกิดขึ้นพอความรู้แจ้งเกิดขึ้นมาโมหะความลุ่มหลงที่มันเคยมืดบอดอยู่มันก็ดับไปเองเนี่ยเหมือนกับศาลานี้เมื่อมันมืดอยู่เราเปิดไฟสว่างความมืดก็ดับไปพร้อมกับความสว่างเกิดขึ้นพอวิชาความรู้แจ้งเกิดขึ้นอวิชชาก็ดับไปนั่นเองเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของพวกเรา
การหมั่นพิจารณาขี้คายลงไปในถ้าพิจารณาในกายนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะนี้เราก็พิจารณาให้หนักไปลงไปในธาตุสี่มือดินน้ำลมไฟเป็นต้นหรือพิจารณาให้หนักไปในทางอสุภะความเป็นปฏิกูลโสโครกแห่งธาตุขันธ์ร่างกายนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะนี่แหละที่ว่าเราว่าตัวเราหรือตัวเขาก็ตามเด้อไม่ว่ากายในหรือกายนอกกายในคือกายเรากายนอกคือกายผู้อื่นนั่นแหละไม่ว่ากายหญิงกายชายลองเพ่งพิจารณาลงไปสิกายนี้ถ้าไม่มีการชำระสะสางเลยนั่นตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เราจะมานั่งรวมกันอยู่อย่างนี้ได้ไหมล่ะถ้ากายนี้ไม่เคยได้ชำระสะสางไม่เคยได้ตกแต่งกันเลยเราจะมานั่งรวมกันอย่างนี้ได้ไหมลองพิจารณาดูดิมันจะมีแต่สาบสางจนกระจมูกหักนั่นแหละไปมันนั่งใกล้กันแบบนี้ไม่ได้แต่ที่มันยังพอมาอยู่ใกล้กันได้ก็เพราะการชำระสะสางการตกแต่งของพวกเรานั่นเองแต่ก็แม้เราจะมาชำระสะสางตกแต่งไม่ขนาดไหนก็ตามมันยังคอยเล็ดลอดออกมาด้วยความเป็นอสุภะด้วยความเป็นปฏิกูลโสโครกทั้งนั้นแหละเล็ดลอดออกมาทางตาเราก็เรียกว่าขี้ตาแล้วเล็ดลอดออกมาทางหูเราก็เรียกขี้หูเล็ดลอดออกมาทางจมูกเราขี้มูกเล็ดลอดออกมาทางปากกับขี้ฟันเล็ดลอดออกมาทางผิวเราก็เรียกว่าขี้ไข่ต่างๆทั้งหลายก็ล้วนแต่ขี้ทั้งนั้นน่ะถ้ามันสะอาดมันสวยงามเราจะไปเรียกขี้เหรอแต่นี่เพราะมันสกปรกเพราะมันไม่สวยไม่งามเราจึงเรียกว่าขี้เพราะนั้นทั่วสัมผัสร่างกายของเรานั่นแหละตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าเนี่ยตั้งแต่ศีรษะขี้หัวแล้วลงไปถึงปลายเท้าขี้ตีนแล้วเห็นไหมล่ะมันก็ล้วนแต่ขี้ทั้งนั้นเนี่ยล้วนแต่ของอสุภะอสุภังนี่แหละพิจารณาลงไปแยกแยะลงไปแล้วดูสภาพที่มันแปรเปลี่ยนไปดูสิมันแปรเปลี่ยนไปยังไงร่างกายนี้แหละแล้วไม่มีการชำระสะสางเลยมันแปรเปลี่ยนไปยังไงผมที่เคยดำขับเป็นเงางามเนี่ยมันก็เริ่มแหละเป็นสีดอกกุเลาเนี่ยดำด่างๆไปแล้วจนกระทั่งถึงขาวโพลนอยู่ทั่วหัวนั่นแหละจากนั้นผิวหนังที่เคยแต่งตึงมีน้ำมีนวลมันก็ค่อยๆเหี่ยวย่นไปตกกะไปกระดำกระด่างไปนั่นแหละตาที่เคยผ่องใสหวานเยิ้มอยู่มันก็เริ่มขุ่นเริ่มบัวขึ้นมาบ้างแล้วนั่นเห็นไหมฟันก็คอยแต่ยอกคอนเคยจะหลุดร่วงออกไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่แสดงถึงความเป็นอสุภะทั้งนั้นแหละจนกระทั่งหมดลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงแล้วร่างกายอันนี้ลองพิจารณาหลับตาพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงของมันสิมาดูว่าไม่ได้ว่าร่างกายเราหรือร่างกายเขาเนี่ยไม่ว่าร่างกายหญิงหรือร่างกายชายก็ตามเถอะลองไม่มีลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงไว้สัก3 วัน 7 วัน10 วันเดือน1 ปี1เป็นยังไงหลับตานึกสภาพที่มันแปรเปลี่ยนไปตามสภาพความจริงของมันน่ะดูซิว่ามันจะแปรเปลี่ยนไปยังไงไม่ว่าหญิงว่าชายเนี่ยล้วนแต่มีความขึ้นอืดเป็นของธรรมดาตาก็เหลือกถลนออกมาลิ้นก็ขึ้นอืดล้นทะลักออกมานอกปากเนี่ยนะผิวหนังเนี่ยก็เริ่มถลอกปอกเปิกแล้วเริ่มเปลี่ยนสีสันแหละเริ่มแดงดำเนี่ยเขียวแดงดำเนี่ยจากนั้นก็เริ่มปีแตกออกมาเนี่ยอาบไปทั่วสารพังร่างกายของเราด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยแหละจากนั้นพอผิวมันปีแตกสิ่งที่ถูกห่อหุ้มไว้ภายในมีตับไตไส้พุงก็ล้นทะลักออกมาภายนอกเห็นไหมมีแต่ความยินดีพอใจของหนอนของแมลงวันทั้งนั้นแหละตอมอยู่ทั่วสารพังร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะเต็มไปด้วยหนอนยุบยับเต็มอยู่ทั่วอวัยวะเพื่อเต็มไปในทวารทั้งหมดทั้งสิ้นในกายนี้แมงวันหัวเขียวในตอมหึงอยู่ทั่วสารพังร่างกายเปรียบประดุจเหมือนมีตาข่ายคุมร่างกายไว้ตาข่ายแมลงวันหัวเขียวตาข่ายหนอนยุบยับเต็มกำหนดลงไปนั่นแหละหลับตาก็เห็นด้วยตาในของเราเนี่ยแหละเห็นด้วยความชัดเจนด้วยความมีสติจากปัญญาของเราขี้คายกำหนดลงไปเห็นชัดเจนขึ้นนับวันในการพิจารณาของเรายิ่งรวดเร็วและยิ่งชัดเจนขึ้นในความเป็นอสุภะในความเป็นปฏิกูลโสโครกก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นจนกระทั่งจิตยอมรับเหตุผลของปัญญาเห็นว่ามันเป็นอสุภะจริง
แต่จิตที่เคยหลงมัวเมาลุ่มหลงว่ามันเป็นสุภะเป็นของสวยของงามเป็นของน่ารักน่ายินดีหายหมดเลยไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวให้เราจับได้ให้เราเห็นหายหมดเลยความรักความยินดีความพอใจในเรือนกายนี่หายหมดเหลือแต่อสุภะความปฏิกูลโสโครกตอนนี้ก็มีแต่ความรังเกียจมีแต่ความขยักขยแยงเท่านั้นแหละเห็นกายเนี่ยมันมองกายไปเนี่ยมันมองทะลุปูโป่งไปหมดมันไม่ได้มีหนังห่อหุ้มไว้เลยแหละไปมองทะลุปูโป่งไปหมด มองจนเห็นซากศพนั่งกันเต็มศาลานี่เห็นซากศพเดินเต็มศาลานี่เห็นซากศพนอนอยู่เต็มศาลานี่นั่นเห็นไหมมันมีแต่ซากศพขึ้นอืดขึ้นพองมีอาการต่างๆกันน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเจิงหนองเจิงไปทั่วไปหมดมีแต่หนอนมีแต่แมงวันเต็มศาลาวัดป่าบ้านตาดเราแห่งนี้เนี่ยกำหนดลงไปเรานั่งอยู่บนกองซากกองศพนั่งอยู่บนกองน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยนะเดินไปอยู่บนกองซากศพเดินไปอยู่บนพื้นที่เอิบอาบไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปด้วยหนอนเต็มไปด้วยแมงวันเนี่ยกำหนดลงไปยิ่งละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นกำไรของเราเท่านั้นพอกำหนดลงไปมันนับวันยิ่งภาวนายิ่งพิจารณาลงไปก็ยิ่งรวดเร็วยิ่งชำนิชำนาญในการพิจารณาอสุภะอสุภังจนกระทั่งจิตยอมรับเหตุผลของปัญญาว่ามันเป็นอสุภะจริงๆสุภะนี่ความสวยงามหายไปหมดเลยพอไปเหลือแต่อสุภะมันไปยึดติดอสุภะมันก็มีผลให้เกิดเป็นความรังเกียจเกิดเป็นความขยะแขยงเห็นไหมตอนนี้ความรังเกียจหรือความขยะแขยงมันก็เป็นตัวทุกข์อันหนึ่งเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วมันเป็นทุกข์ไปได้อย่างไรล่ะเพราะฉะนั้นเมื่อยังเป็นทุกข์มันก็ยังไม่ใช่ธรรมที่แท้จริงเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีที่สิ้นสุดยังไม่มีที่สิ้นสุดมันยังไม่ถึงที่สิ้นสุดเนี่ยแต่ว่าจิตดวงนี้ปัญญาดวงนี้มันไปจนตอกเอาอสุภะเมื่อมันไม่มีทางออกแล้วก็ย้อนกลับมาที่ตัวตนเองแหละที่จิตดวงนี้เองแหละจิตดวงนี้เป็นผู้พิจารณาเขาเมื่อพิจารณาไปจนตอกแล้วมันไม่มีทางไปก็ย้อนเข้ามาเนี่ยแหละเหมือนเราไปเฟี้ยงฟุตบอลใส่ฝาผนังเนี่ยเฟี้ยงเข้าไปมันจนมันตันแล้วมันก็ย้อนกลับมาเนี่ยปัญญานี้ก็เช่นกันนะปัญญาเมื่อพิจารณาทะลุออกไปจนถึงจนตอกแล้วมันไม่มีทางออกก็ย้อนเข้ามาหาตัวจิตเองนะพอย้อนเข้ามาหาตัวจิตเองเห็นชัดเจนทันทีเห็นชัดเจนด้วยปัญญาของตนเองว่าอสุภะอสุภังเนี่ยก็ล้วนแต่จิตดวงนี้ไปให้ความหมายเขา ส่วนธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้มันไม่ได้มีความหมายในตัวมันเองเลยมันไม่ได้รู้ตัวมันเองเลยว่ามันเป็นสุภะหรืออสุภะมันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นมันเรียกว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันพอเกิดมันก็เกิดมันพอดับมันก็ดับเป็นมาอยู่อย่างนี้ตลอดอนันตกาลมันไม่มีความเป็นสุภะหรืออสุภะในตัวของมันเองมันมีแต่ความเป็นเช่นนั้นเนี่ยแต่อาศัยจิตดวงนี้แหละมาอาศัยเขาอยู่ด้วยโมหะความลุ่มหลงหรือด้วยอำนาจของอวิชชาก็มายึดติดเขาพอมายึดติดเขาก็ไปให้ความหมายไปให้ความหมายเขาว่ามันเป็นอัตตาตัวตนไปตั้งความยินดีว่าเป็นสุภะของสวยของงามพอจากนั้นเอาปัญญามาขี้คายมาพิจารณาจนกระทั่งไปเห็นชัดเจนว่าเป็นอสุภะเพราะสมมุติอีกเหมือนกันเนี่ยจิตตัวนี้ไปให้ความสมมุติเขาว่าเขาเป็นสุภะอสุภะก็หลงรักหลงชังตัวเองพอไปเห็นชัดเจนเลยว่าอ๋อมันอยู่ที่ตัวจิตนี้เองจิตตัวนี้เป็นตัวสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาพอย้อนมาที่ตัวจิตนั้นไปเห็นชัดเจนอย่างนั้นวางบทปลงวางอุปทานปลงวางความยึดมั่นถือมั่นบทสิ้นออกไปจากจิตจากใจตรงนี้จิตตรงนี้ดีตัวออกมาสู่ความเป็นอิสระเห็นไหมวางบทที่เคยแบกหามาแต่ไหนแต่ไรมาพอเห็นว่ามันเป็นของไร้สาระเป็นของสกปรกโสโครกมันวางลงไปหมดพอวางลงออกจากบ่าไหลตนเองหมดสิ้นกายดวงนี้ก็ถึงความเบาสบายจิตดวงนี้ก็เช่นกันถอนออกมาจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนว่าตัวกูของกูนี่แหละว่าเป็นหญิงเป็นชายว่าเป็นนางกรนางเขียวนางแดงนั่นแหละวางหมดสิ้นเหลือแต่ความเป็นเช่นนั้นเองแต่นั้นไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีเราไม่มีเขามีแต่ความเป็นเช่นนั้นเองตลอดนี่แหละจิตยึด
ที่เคยยึดมาแต่เก่าก่อนวางหมดจิตก็ถึงซึ่งความเบาสบายเป็นอิสระในอัตตาตัวตนไม่มีอัตตาตัวตนที่จะมาทับถมจิตใจดวงนี้ได้อีกต่อไปแม้จะมาอาศัยอยู่ร่างกายดวงนี้อีกยาวนานขนาดไหนก็ตามไม่มีทุกข์จากกายนี้อีกต่อไปมีแต่จะเอาคุณเอาประโยชน์จากกายนี้เท่านั้นแหละว่าเรามาอาศัยเขาอยู่เพียงชั่วคราวอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีเดี๋ยวก็ต้องจากเขาแล้วแต่ก่อนที่จะจากเขาเนี่ยนะเราสามารถเอาเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อตนเองได้มากน้อยขนาดไหนรีบเร่งเอาเข้ามาสร้างคุณสร้างประโยชน์ต่อตนเองและต่อสังคมด้วยความไม่ประมาทดังในปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเตือนสาวกทั้งหลายไว้แต่กยะวยะธรรมาสร้างฆาลาอัปปมาเดนะสัมปาเดถะสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่แหละเห็นไหมภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเตือนสาวกทั้งหลายครั้งก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานเมื่อพระองค์กล่าวคำนี้แล้วพระองค์ก็ปิดพระโอษฐ์เลยไม่กล่าวอะไรอีกต่อไปทำหน้าที่ปรินิพพานนี่แหละคือองค์ศาสดาของพวกเราพอเรามาปฏิบัติมาถึงจุดหมายปลายทางอันนี้แล้วเรียกว่าวางอัตตาลงเสียสิ้นแล้วไม่มีความทุกข์ในกายนี้อีกต่อไปตอนนี้ยังมีความสงสัยในส่วนใดล่ะยังมีสิ่งใดล่ะมาลี้ลับปิดบังความจริงไว้ต่อจิตใจดวงนี้นะไม่มีปัญหาใดเลยที่จะมาสามารถมาปิดบังไปมหาสติมหาปัญญาดวงนี้ได้อีกต่อไปนั่นนะเหมือนกับไฟป่าที่มันจุดติดแล้วแม้มีเชื้อไฟอยู่ในซอกเหลือบซอกมุมไหนก็ตามไฟป่าตัวนี้มันจะแผดเผาไปไหม้เชื้อไปพอเชื้อหมดมันก็ดับไปเองโดยธรรมชาติปัญญาดวงนี้ก็เช่นกันน่ะยังมีสิ่งใดลี้ลับอยู่ยังไม่เปิดเผยต่อปัญญาดวงนี้ปัญญานี้มันจะขี้คายพิจารณาลงไปขี้คายลงไปไล่เข้าไปยังมีในส่วนนามธรรมหรือมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นต้นเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เปิดเผยความจริงต่อจิตใจตรงนี้เอาปัญญาเป็นมหาสติมหาปัญญาแล้วเหมือนไฟป่าที่จุดติดแล้วเนี่ยปัญญามันก็แผ่เผาเข้าไปคุยเขี่ยเข้าไปตามสภาพความเป็นจริงของมันเนี่ยไม่มีสิ่งใดจะมาปิดบังความจริงได้อีกต่อไปมันเห็นชัดเจนด้วยปัญญาอย่างแท้จริงเห็นในสภาพความเป็นจริงของมันว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหมไม่มีส่วนใดเลยไม่มีขันธ์ใดเลยที่จะคงทนตั้งมั่นอยู่ในสภาพเดิมของมันได้นั่นแหละท่านจึงเรียกว่าทุกขังคือมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้เมื่อมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้มันก็ต้องแปรเปลี่ยนไปท่านจึงเรียกว่าอนิจจังก็เพราะความเป็นอนิจจังนั่นแหละมันจึงไม่ขึ้นอยู่กับความปรารถนาหรือไม่ปรารถนาไม่หรือต้องการของใครทั้งนั้นแต่มันเป็นอย่างไรมันเป็นอย่างนั้นท่านจึงเรียกว่าอนัตตาเห็นไหมนี่แหละมันรู้แจ้งแทงตลอดขึ้นมาในปัญญาดวงนี้เมื่อปัญญาคุยเขี่ยถึงความจริงทั้งหลายปรากฏขึ้นมาต่อปัญญาดวงนี้แล้วโมหะความลุ่มหลงที่เคยปิดบังความจริงทั้งหลายก็ถูกเปิดออกมาความจริงเมื่อเปิดออกมาแล้วโมหะความลุ่มหลงมันดับออกไปเนี่ยนะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของโมหะมันก็วางหมดสิ้นเหลือแต่ความเป็นอิสระของจิตดวงนี้นี่แหละเราจะไปหาความสุขที่ไหนมันอยู่ตรงนี้กิเลสทั้งหลายมันก็อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นธรรมะข้อปฏิบัติมาชำระก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่จิตดวงนี้ดวงเดียวล้วนๆแต่เราก็อาศัยร่างกายนี่แหละมาเป็นเครื่องมือถ้าเราไม่มีเครื่องมือนี้เราก็ไม่สามารถปฏิบัติเข้าไปชำระจิตใจของเราได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังมีเครื่องมือสมบูรณ์อยู่อย่างนี้เราก็อย่าประมาทนอนใจเพราะเครื่องมืออันนี้มันเป็นของเปราะบางเป็นของแตกดับได้อย่างง่ายดายทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่าอเจวกิจจะมาตับปังโอท่านยามรณังสุเวนาหิโดสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเห็นไหมพระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าความตายไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุเลยว่าจะมาถึงเราในวันนี้หรือพรุ่งนี้แต่เมื่อพญามัจจุราชมาถึงเราเวลาใดขณะใดหรือยามบทใดหรือวัยใดก็ตามไม่มีใครจะไปต่อต้านได้ทั้งนั้นแหละมาถึงเราก็ต้องตายตามเขาทันทีเลยเห็นไหมแต่บัดนี้ขณะนี้แหละมันยังมาไม่ถึงเราเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้เตรียมพร้อมนำร่างกายอันนี้แหละมาเป็นเครื่องมืออันประเสริฐรีบเร่งขวนขวายในการอบรมจิตอบรมใจของเราเสียแต่บัดนี้เพราะฉะนั้นปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนให้เป็นปีแห่งการปฏิบัติธรรม
ด้วยตามหลักอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนแล้วปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราก็จะเป็นปีแห่งความเจริญในธรรมของพวกเรานำมาซึ่งความสุขในชีวิตของพวกเราได้อย่างแท้จริงก็ขอให้ปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราให้เป็นปีแห่งสิริมงคลเป็นปีแห่งความเจริญในธรรมเป็นปีแห่งความสำเร็จในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนโดยเร็วพันเถิด